สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่หมู่บ้านนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี่มีมวลน้ำมหาศาลไหลเข้ามาที่หมู่บ้านของเรานะครับทำให้รอบนอกหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วยน้ำที่ล้นถนนมาทั้งสองฝากฝั่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่นากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับทำให้ยังไม่มีน้ำเข้ามาถึงตรงนี้ครับผมแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับก็จะมองเห็นว่าเป็นน้ำนะครับแต่ว่าก็จะมีสระน้ำอยู่ตรงนี้มันเริ่มระบายออกนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเริ่มมีน้ำขึ้นมาครับตอนนี้ท่วมแล้วมันก็จะขึ้นแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำที่ไหลมาเนี่ยก็จะเริ่มมาระบายตรงที่ทุ่งนาตรงนี้นะครับมีนกกระยางด้วยนะครับใส่ลูกเป็ดน้ตรงนี้ก็เป็นที่นานะครับของญาตินะครับผมจริงๆปีนี้ข้าวก็สวยนะครับก็มาติดตรงพอปีไหนข้าวสวยอันน้ำก็มาอีกครับก็เป็นน้ำหลากนะครับผมเนี่ยครับโหนี่มันเริ่มมาที่จะเต็มสระแล้วนะครับสระไม่ใช่ตื้นๆนะครับนี่โอ้ครับอยู่เรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่นานะครับของคุณยายนะครับคุณยายก็มีการปลูกพวกต้นหญ้านะครับสำหรับเลี้ยงวัวแล้วก็มีพวกเผือกนะครับเนี่ยนะครับเป็นต้นเผือกนะครับผม ำส่วนตรงนี้ท่วมแล้วนิดนึง น้ำก็จะเริ่มเนี่ยครับเต็มตรงนี้นะครับเริ่มล้นมาตรงฝั่งนี้ครับน้ำที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นน้ำที่น่าจะมาจากมวลน้ำจากต้นทางนะครับไม่แน่ใจว่ามีการปล่อยน้ำมาหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าพายุโนรูเนี่ยก็พัดผ่านไปแล้วหมู่บ้านของเราก็ไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่แต่มวลน้ำที่ถูกปล่อยมาก็อาจจะมาสมทบในวัน2 วันนี้อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นครับผมอย่างน้ำตรงต้นทางก็ตรงถนนนะครับก็เพิ่งจะเห็นมาตอนเมื่อคืนนี่เองเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำเยอะขนาดนี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าน้ำเริ่มล้นแล้วนะครับเขานั่นนะครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้โหตรงนี้ถนนเริ่มเละแล้วนะครับอุ้ยเละมากใช่น้ำจะท่วมแล้วเหรอกระท่อมดูนะครับโอ้ยมันท่วมแล้วเนี่ยโอ้ท่วมจริงๆครับน้ำท่วมจริงๆโอ้น้ำท่วมแล้วโอ้ยไว้จ้าเลย น้ำท่วมนี่ก็เป็นดอกอัญชันนะครับผักสวนครัวระวังมันกำลังว่ายน้ำอยู่ลูกแมงสาบ น้ำท่วมกระท่อมไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นกระท่อมของน้องนะครับมาเดินดูว่าตรงจุดไหนที่ได้รับผลกระทบบ้างโอ้มีปลาเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เท่าตรงนั้นไปถึงบ้านครูโอเลยนึง
น้ำท่วมแล้ว ท่วมหมดเลย ปลานะครับนั่นปลา มดกัดเราจะไม่พยายามตามฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นบวม ตรงนี้นี่คือขุดสระเลี้ยงปลานะครับแล้วน้ำมาท่วม สงสารน้อง โอ้โหเนี่ยครับ เลี้ยงปลา น้ำช่วมขนาดนี้ปลาก็คงจะออกไปหมดแล้วละครับ คอยลุ้นกันอีกที เสียงฟ้าร้อง โอ้